เทอร์เลสเที่ยวเต็มเลยนะผม10 กิโลดังที่นี่เหรอเหรอปิดไฟหน้ารถกระจกนะฮะป้ายมันบอกว่าให้ปิดไฟหน้ารถกระจกด้วยอย่าลืมพับกระจกด้วยนะโอ้โหข้างล่างสวยไหมทางไหนทางขวาเหรอต้องถอดหมวกทะลุหน้าเนี่ย
เลี้ยวอีกโอ้โหติดคันหน้าอีกเลย